เรื่องราวหลอนๆของพนักงานส่งอาหารที่ต้องขึ้นไปส่งอาหารให้กับลูกค้าถึงบนห้องและด้วยความที่ลูกค้าอยู่ชั้น6ทำให้เขาต้องกดลิฟต์ขึ้นไปซึ่งลิฟต์ตัวนี้เองที่ทำให้เขาต้องพบเจอกับเรื่องราวหลอนๆจนเขาแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองกับเรื่องที่มีชื่อว่าลิฟต์เขียวก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณโตะเหตุการณ์ย้อนกลับไปเมื่อ8 ปีก่อนช่วงนั้นคุณโตะทำอาชีพเป็นพนักงานส่งอาหารให้กับแอปหนึ่งซึ่งตอนนั้นงานที่คุณโตะทำจะแยกเป็น3 กะเช้ากะบ่ายและกะกลางคืนแล้วคุณโตะเองก็จะวนทำงานอยู่ที่ว่าจะต้องไปลงกะไหนเขาเริ่มทำงานที่นี่ได้หลายเดือนจนเริ่มชินเส้นทางส่วนใหญ่สถานที่ที่เขาต้องไปส่งมักจะเป็นคอนโดหรือหอพักและทุกๆครั้งที่มีคนสั่งของลูกค้าก็มักจะมายืนรอที่หน้าคอนโดหรือรอให้คุณโตะโทรหาก่อนเพื่อที่จะลงมารับเพราะตัวเขาเองไม่สามารถขึ้นไปข้างบนคอนโดได้จนมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งตอนนั้นคุณโตะได้เข้าทำงานกะดึกซึ่งเป็นเวลา4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนแต่ว่าในวันนั้นมีออเดอร์ลูกค้าสั่งค้างไว้เยอะมากๆทำให้คิวจัดส่งอาหารยาวไปจนถึงเกือบเช้าซึ่งเขาเองก็จะได้ OT ตามระยะเวลาและก็จุดที่เขาไปส่งด้วยระหว่างที่คุณโตะขับส่งอาหารไปเรื่อยๆจนเหลืออีก2 ที่ที่เขาต้องไปคุณโตะเลยจอดรถแล้วเปิดมือถือมาดูที่ออเดอร์สุดท้ายก็เห็นว่าออเดอร์นี้ต้องจัดส่งภายในตี 3ไม่เกินตี 3 ครึ่งแล้วพอเขาดูเวลาตอนนี้ก็ตี 3พอดียังพอมีเวลาเหลืออีกค่อนข้างเยอะเขาเลยขับรถไปส่งออเดอร์ที่เหลือให้หมดจนมาถึงออเดอร์สุดท้ายคุณโตรีบขับไปที่คอนโดลูกค้าทันทีคอนโดนี้คุณโตเองก็เคยมาส่งหลายรอบแล้วแต่ทุกครั้งที่เขามาส่งดึกๆจะมีลูกค้ามานั่งรอทุกครั้งและครั้งนี้พอเขามาถึงหน้าคอนโดตรงนั้นกลับไม่มีใครอยู่เลยคุณโตเลยโทรแจ้งลูกค้าเพื่อที่จะบอกให้เขาลงมารับอาหารแต่ลูกค้ากลับบอกว่าเขาเจ็บขาลงมาเอาอาหารไม่ได้เลยอยากรบกวนให้คุณโตขึ้นเอามาให้บนห้องคุณโตเลยบอกไปว่าพี่คอนโดพี่ผมเข้าไปไม่ได้นะครับผมไม่มีคีย์การ์ดแล้วผมก็กลัวว่าจะมีปัญหาด้วยลูกค้าก็เลยบอกว่าพี่ลงไปเอาไม่ได้จริงๆน้องพี่เจ็บขามากน้องบอกลุงยามที่อยู่ข้างหน้าคอนโดได้เลยบอกว่าขึ้นมาส่งอาหารให้พี่ที่ชั้น6จากนั้นลูกค้าก็บอกเลขห้องของเขาไว้ให้คุณโตทำอะไรไม่ได้ยังไงก็ต้องขึ้นเอาไปให้ลูกค้าหลังจากวางสายคุณโตก็สะพายกระเป๋าใส่อาหารไว้บนหลังแล้วก็เดินตรงไปข้างในตึกแต่ก็ไม่เจอยามอยู่สักคนและที่สำคัญประตูที่ต้องใช้คีย์การ์ดเข้าออกถูกเปิดไว้อยู่คุณโตเลยโทรไปหาลูกค้าอีกรอบแล้วบอกกับลูกค้าไปว่าพี่ครับไม่มียามอยู่นะครับแต่ประตูเปิดอยู่เดี๋ยวผมขอขึ้นไปเลยนะครับถ้ามีปัญหาอะไรฝากพี่บอกยามทีหลังนะครับว่าผมแค่มาส่งของลูกค้าก็ตอบตกลงแล้วคุณโตก็วางสายไปอีกรอบเขาเดินเข้าไปด้านในก็ไปเจอกับลิฟต์ตัวหนึ่งอยู่ตรงหน้าพอดีส่วนด้านข้างจะเป็นบันไดสำหรับเดินขึ้นลิฟต์ตัวนี้ก็เหมือนกับลิฟต์ทั่วไปแต่สิ่งที่ดูแปลกตากว่าลิฟต์ตัวอื่นๆก็คือลิฟต์ตัวนี้ถูกทาเป็นสีเขียวทำให้ตัวลิฟต์ค่อนข้างเด่นมากๆด้วยความที่สีลิฟต์ตัดกับสีคอนโดที่เป็นสีขาวตอนนั้นกระเป๋าคุณโตที่สะพายมาก็ค่อนข้างหนักเขาคิดว่าถ้าเดินขึ้นบันไดไปชั้น6คงไม่ไหวแน่ๆเขาเลยตัดสินใจกดลิฟต์เพื่อจะขึ้นไปข้างบนแล้วพอลิฟต์เปิดออกคุณโตก็เดินเข้าไปในลิฟต์แล้วก็กดไปที่ชั้น6จากนั้นลิฟต์ก็ขึ้นไปข้างบนช้าๆแล้วก็ไปจอดที่ชั้น2ระหว่างที่ลิฟต์ค่อยๆเปิดออกเขาก็เห็นว่ามียายแก่ๆคนหนึ่ง
ยืนก้มหัวอยู่หน้าลิฟต์คุณยายสวมผ้าถุงและเสื้อลายดอกไม้ที่คนแก่ชอบใส่กันดูแล้วยายน่าจะอายุประมาณ80กว่าคุณโตคิดว่ายายจะลงไปข้างล่างเลยบอกคุณยายไปว่าคุณยายครับลิฟต์ตัวนี้กำลังจะขึ้นไปข้างบนนะครับถ้ายายจะลงไปข้างล่างยายเข้ามารอข้างในก่อนก็ได้เดี๋ยวผมขึ้นไปชั้น6แค่แป๊บเดียวจากนั้นยายก็ค่อยๆเดินมาข้างในลิฟต์แต่ยายก็ไม่ได้พูดอะไรส่วนคุณโตก็พยายามหลบให้ยายเข้ามาแต่แทนที่ยายจะเข้าไปชิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งของลิฟต์ยายกลับยืนอยู่ตรงกลางลิฟต์ตอนนั้นคุณโตก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่ด้วยความที่เขาอยู่ติดกับปุ่มกดเขาเลยบอกกับคุณยายไปว่าคุณยายจะไปชั้นไหนครับเดี๋ยวผมกดให้ยายยังคงยืนนิ่งไม่ได้ตอบอะไรเขาคุณโตคิดในใจว่าสงสัยคุณยายคงจะไม่ชอบคุยกับคนแปลกหน้าเขาเลยไม่ได้พูดอะไรต่อรีบกดลิฟต์ให้ปิดแล้วก็ขึ้นไปที่ชั้น6และระหว่างที่ลิฟต์ขึ้นไปช้าๆอยู่ๆยายจากที่นิ่งๆแกก็พูดขึ้นมาว่ากูร้อนตอนนั้นคุณโตถึงกับสะดุ้งเพราะอยู่ดีๆยายก็พูดคำนี้ออกมาเขาเลยหันไปถามยายว่ายายเป็นอะไรหรือเปล่าครับแต่แกก็นิ่งได้แต่จ้องมองไปที่หน้าประตูลิฟต์เหมือนรอให้ลิฟต์เปิดคุณโตเองก็งงๆกับอาการของยายจนลิฟต์ขึ้นมาถึงชั้น6พอประตูลิฟต์เปิดออกด้วยความที่กระเป๋าค่อนข้างใหญ่คุณโตกลัวว่าจะโดนยายเพราะยายเหมือนจะไม่หลบให้เขาเลยทำให้คุณโตต้องหันหลังแล้วก็เดินถอยหลังออกมาจากลิฟต์ช้าๆซึ่งตอนที่เขาเดินถอยหลังออกก็เห็นว่ายายยังคงยืนอยู่นิ่งๆไม่ได้พูดอะไรคุณโตรีบหันกลับไปเพื่อที่จะไปส่งอาหารให้กับลูกค้าเพราะตอนนี้ก็ดึกมากแล้วจนพอมาถึงห้องของลูกค้าคุณโตก็เคาะประตูไม่นานลูกค้าก็เดินมาเปิดประตูให้แล้วทันทีที่ลูกค้าเห็นคุณโตเขาถึงกับมีสีหน้าตกใจแล้วก็พูดว่าเฮ้ยน้องทำไมถึงขึ้นมาเร็วจังพี่เพิ่งวางสายจากน้องเมื่อกี้เองนะคุณโตก็บอกไปว่าอ๋อผมขึ้นลิฟต์มาครับก็เลยเร็วหน่อยลูกค้าที่ยืนอยู่ในห้องถึงกับเงียบสีหน้าลูกค้าดูเปลี่ยนไปเหมือนว่าเขาตกใจมากๆแต่ลูกค้าก็ไม่ได้พูดอะไรคุณโตเองก็อยากรีบส่งให้เสร็จเพราะเขาก็ขับรถส่งอาหารมาทั้งคืนอยากจะรีบกลับบ้านเขารีบยื่นอาหารให้ลูกค้าลูกค้าก็ยื่นเงินมาให้พร้อมกับทิปตามปกติแต่พอหลังจากที่ลูกค้ายื่นเงินให้เสร็จลูกค้ากลับพูดกับเขาว่าน้องขากลับน้องไม่ต้องลงลิฟต์นะเดินลงบันไดเอาคุณโตก็งงๆแต่เขาก็ไม่ได้ถามอะไรลูกค้าได้แต่ตอบว่าครับพี่ได้ครับจากนั้นระหว่างที่เดินกลับมาคุณโตก็คิดไปด้วยว่าทำไมลูกค้าถึงให้เดินลงบันไดเพราะลิฟต์ก็ไม่ได้เสียและเขาเองก็เหนื่อยกระเป๋าที่ถือมาก็ค่อนข้างหนักเขาเลยตัดสินใจลงลิฟต์เหมือนเดิมพอคุณโตมายืนที่หน้าลิฟต์เขาก็กดปุ่มเพื่อให้ลิฟต์ขึ้นมาข้างบนตอนนั้นเหตุการณ์ก็ผ่านไปตามปกติลิฟต์ค่อยๆขึ้นมาจากชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4จนลิฟต์มาอยู่ที่ชั้น6แล้วทันทีที่ลิฟต์เปิดออกคุณโตถึงกับสะดุ้งเพราะเขาเห็นยายคนเดิมยืนอยู่ในลิฟต์ตอนนั้นเขายังไม่ได้คิดถึงเรื่องผีหรือเรื่องวิญญาณเขาคิดว่ายายคงหลงลืมด้วยความที่แกก็แก่มากแล้วแกคงจะจำไม่ได้ว่าตัวเองจะไปไหนคุณโตเลยถามยายด้วยความเป็นห่วงไปว่าอ้าวยายทำไมยังอยู่ในลิฟต์ล่ะครับยายจะไปไหนครับเนี่ยถ้าจะไปไหนบอกผมได้นะเดี๋ยวผมไปส่งให้แต่ก็เหมือนเดิมยายไม่พูดอะไรคุณโตเลยรีบเดินเข้าไปในลิฟต์แล้วระหว่างนั้นก็เอากระเป๋ามาสะพายไว้ด้านหน้าจะได้ไม่เกะกะพอลิฟต์ปิดระหว่างที่ลิฟต์กำลังลงมาข้างๆอยู่ๆยายก็พูดอะไรแปลกๆขึ้นมาแกพูดขึ้นมาว่ามึงมีของดีนี่กูร้อนพอคุณโตได้ยินแบบนั้นเขาถึงกับขนลุก
เพราะไม่รู้ว่ายายพูดเรื่องอะไรเขาเลยถามยายไปว่าคุณยายพูดว่าอะไรนะครับจะลงไปชั้นไหนหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมกดให้แต่ยายก็ยังคงนิ่งและรอบนี้ยายก็พูดออกมาเหมือนเดิมแต่น้ำเสียงยายดูแข็งเหมือนกับโกรธอะไรสักอย่างยายพูดขึ้นมาว่ามึงมีของดีนี่กูร้อนมากรอบนี้คุณโตเริ่มกลัวกับอาการของยายเขาค่อยๆเดินไปชิดกับกำแพงของลิฟต์แล้วก็เอากระเป๋าที่ถือมาสะพายไว้ด้านข้างเพื่อจะกั้นระหว่างตัวเขากับยายเขาเริ่มตัวสั่นทำอะไรไม่ถูกเริ่มรู้สึกว่ายายแปลกเกินไปแล้วจนสุดท้ายลิฟต์ลงมาถึงชั้นล่างคุณโตรีบวิ่งออกจากลิฟต์ทันทีเขาตรงออกไปหน้าคอนโดกำลังจะเลี้ยวไปที่รถแล้วในตอนนั้นเองก็มีเสียงยามตะโกนขึ้นมาว่าเฮ้ยไอ้หนุ่มหยุดจากอาการของคุณโตตอนนั้นยามคงคิดว่าเขาเป็นขโมยยามรีบวิ่งมาจับมือของคุณโตเอาไว้แล้วก็ถามเขาว่าไอ้หนุ่มมึงเป็นใครมาจากไหนทำไมกูไม่เคยเห็นหน้าลุงยามพูดเสียงแข็งใส่เขาด้วยความที่คุณโตเองยังคงกลัวอยู่เขาเลยพูดเสียงสั่นๆไปว่าลุงครับเมื่อกี้ผมเจอยายไม่รู้ว่าเป็นคนหรือผีแต่ลุงยามก็พูดสวนมาทันทีเลยว่ามึงไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องกูถามว่ามึงเป็นใครคุณโตค่อยๆตั้งสติแล้วก็บอกลุงยามไปว่าผมเป็นพนักงานส่งอาหารครับลุงก็บอกว่ามึงมาส่งอาหารแล้วมึงเข้าไปข้างในได้ยังไงทำไมไม่บอกให้เจ้าของห้องมารับมึงบอกความจริงกูมาเดี๋ยวนี้คุณโตก็ตอบไปว่าผมโทรบอกเจ้าของห้องแล้วครับแต่เขาบอกว่าเขาเจ็บขาบอกให้ผมขึ้นเอาอาหารไปให้แล้วผมก็เห็นว่าประตูมันเปิดอยู่ลุงก็เถียงกลับมาทันทีเลยว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงกูเดินอยู่แถวนี้ตลอดถ้าเจอประตูเปิดอยู่กูก็จะปิดทันทีคุณโตรีบบอกลุงไปว่าผมพูดจริงๆนะลุงผมสาบานได้เลยว่ามันเปิดอยู่แล้วพอผมเห็นผมก็เข้าไปข้างในแล้วก็รีบขึ้นลิฟต์ไปให้ลูกค้าพอคุณโตพูดว่าขึ้นลิฟต์ยังไม่ทันที่เขาจะเล่าต่อให้จบลุงก็มีสีหน้าตกใจแล้วก็พูดว่าเดี๋ยวนะมึงขึ้นลิฟต์ตัวไหนคุณโตตอบไปว่าก็ลิฟต์สีเขียวตัวนั้นไงครับแล้วคุณโตก็ชี้ไปด้านหลังของเขาตรงจุดที่เขาเพิ่งขึ้นลิฟต์มาเมื่อกี้แต่พอเขาหันกลับไปที่ลิฟต์เพื่อที่จะไปบอกลุงคุณโตถึงกับช็อกตอนนั้นขาเขาถึงกับซุดนั่งลงไปที่พื้นทันทีเพราะตรงนั้นมันไม่มีลิฟต์มีเพียงกำแพงคอนโดสีขาวไม่มีลิฟต์หรือทางขึ้นลิฟต์เลยเขาตกใจมากถึงกับพูดอะไรไม่ออกเขารีบหันไปหาลุงในขณะที่ตัวของเขายังช็อกอยู่ลุงผมขึ้นลิฟต์จริงๆนะเมื่อกี้ผมขึ้นลิฟต์จริงๆลุงยามบอกว่าไอ้หนุ่มมึงตั้งสติแล้วใจเย็นๆนะกูถามว่ามึงขึ้นไปข้างบนได้ยังไงตั้งสติแล้วก็ตอบกูดีๆแต่เขาก็ยังยืนยันลุงผมสาบานให้ฟ้าผ่าตายเลยก็ได้ผมขึ้นลิฟต์ไปจริงๆเมื่อกี้ผมยังเจอยายแก่ๆอยู่ในลิฟต์เลยแล้วแกก็ไม่ไปไหนขึ้นลงลิฟต์เหมือนแกจะหลงลืมแล้วผมก็ขึ้นไปส่งอาหารให้ลูกค้าพอกลับมาก็ยังเจอแกยืนอยู่ในลิฟต์แกยังคุยกับผมเลยว่ามึงมีของดีนี่กูร้อนคุณโตพยายามเล่าเหตุการณ์ให้ยามฟังผิดถูกลุงยามเลยบอกว่าเอาแบบนี้นะมึงใจเย็นๆแล้วก็ตั้งสติก่อนแล้วลุงก็ไปหยิบน้ำมาให้เขาแล้วเขาก็นั่งพักอยู่เกือบ5 นาทีจนเริ่มตั้งสติได้ลุงยามดึงมือคุณโตเข้าไปข้างในคอนโดอีกครั้งแล้วก็ตรงไปที่กำแพงตรงที่เขาจำได้ว่าเขาขึ้นลิฟต์ตรงจุดนี้ลุงพูดกับคุณโตว่ามึงดูนี่นะจากนั้นแกก็ใช้มือเคาะไปที่กำแพงแต่แทนที่กำแพงจะตันๆกลับเป็นเสียงเหมือนไม้อัดแล้วก็มีเสียงก้องอยู่ข้างในคุณโตเลยถามลุงไปว่ามันคืออะไรครับลุงก็บอกว่าก็นี่ไงลิฟต์ที่มึงบอกว่ามึงขึ้นไปเขาเอาออกไปตั้งนานแล้วและเอาไม้อัดมาปูติดไว้พร้อมกับทาพื้นสีขาวทุกชั้น
เพื่อให้คนมองไม่ออกจะได้ไม่เกิดอันตรายเพราะลิฟต์ถูกเอาออกไปแล้วจะมีช่องของลิฟต์อยู่กลัวว่าจะมีคนเดินไปเดินมาแล้วก็มาตกเลยแก้ปัญหาโดยการเอาไม้อัดทาสีเดียวกับกำแพงมาปิดเอาไว้ตรงนี้และตรงนี้ก็ไม่มีลิฟต์มาเกือบ7 ปีแล้วคุณโตยิ่งตกใจมากขึ้นไปอีกเขาบอกลุงไปว่าผมสาบานจริงๆนะครับลุงมันมีลิฟต์สีเขียวจริงๆแล้วลุงก็บอกว่ากูเชื่อมึงแล้วว่ามึงเจอลิฟต์จริงๆเพราะเมื่อก่อนตอนที่ลิฟต์ยังอยู่ลิฟต์ตัวนี้ก็เป็นสีเขียวคุณโตเริ่มสับสนไปหมดกับสิ่งที่เขาเจอมาแต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าที่เขาเจอมาทั้งหมดคงเป็นผีหลอกแน่ๆเขาเลยถามลุงไปว่าลุงผมถามจริงๆนะตรงนี้มันมีอะไรทำไมลิฟต์ถึงต้องเอาออกแล้วที่ผมเจอมามันคืออะไรกันแน่ลุงบอกว่าเมื่อกี้มึงบอกว่ามึงเจอยายแก่ๆใช่ไหมยายคนนั้นใส่เสื้อลายดอกไม้แล้วก็ผ้าถุงใช่หรือเปล่าเขาถึงกับตกใจเพราะมันตรงกับที่เขาเห็นจริงๆลุงเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนลิฟต์ตัวนี้มันเคยมีปัญหาทำให้คนตายตอนนั้นมียายแก่ๆคนหนึ่งอยู่ที่ชั้น10แกกดลิฟต์ลงมาข้างล่างแต่ระหว่างที่แกลงลิฟต์อยู่ๆก็เกิดไฟดับแล้วสมัยนั้นกว่าคนจะมาซ่อมให้ก็นานแล้วยังไม่มีใครรู้ว่ามียายติดอยู่ในลิฟต์จนเวลาผ่านไปเกือบ5 ชั่วโมงไฟก็กลับมาติดอีกครั้งลุงยามเห็นว่าไฟมันติดแล้วเลยกดปุ่มเพื่อให้ลิฟต์ลงมาที่ชั้น1และพอลิฟต์ลงมาถึงข้างล่างทันทีที่ลิฟต์เปิดออกก็เห็นเป็นร่างยายนอนตายอยู่ในลิฟต์เนื่องจากขาดอากาศหายใจไปค่อนข้างนานและตั้งแต่นั้นมาคนในคอนโดก็เริ่มเจอวิญญาณของยายในลิฟต์บ่อยขึ้นเรื่อยๆเจ้าของตึกก็เอาพระมาสวดทำพิธีไปแล้วแต่วิญญาณของยายก็ยังคงไม่ไปไหนยังคงมาหลอกมาหลอนคนในคอนโดหนักขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายเจ้าของตึกเลยตัดสินใจรื้อลิฟต์ตัวนี้ออกแล้วก็ปิดแผ่นไม้อัดให้เนียนๆอย่างที่เห็นลุงบอกกับคุณโตไปว่ามึงอย่าเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ใครฟังนะเดี๋ยวคนที่เข้ามาอยู่ใหม่เขามารู้เรื่องแล้วก็ไม่กล้าเข้ามาคอนโดนี้จะเสียชื่อเสียงไปด้วยคุณโตเลยรับปากลุงไปว่าจะไม่เล่าให้ใครฟังแล้วเขาก็ขับรถออกมาเพื่อที่จะเดินทางกลับบ้านระหว่างนั้นเขาก็นึกสิ่งที่ยายพูดที่บอกว่ามึงมีของดีนะคุณโตคิดว่ายายน่าจะพูดถึงเครื่องรางของขลัง3 ชิ้นที่เขามีติดตัวเอาไว้ซึ่งเขาจะเอาไปด้วยตลอดชิ้นแรกเป็นเหรียญพญาครุฑที่พ่อของเขาให้มาแล้วก็มีหลวงปู่ทวดจากน้าของเขาที่เป็นตำรวจได้ให้เอาไว้และชิ้นสุดท้ายก็คือตะกรุดที่เขาได้มาตอนที่เป็นทหารตอนอยู่ชายแดนภาคใต้ตอนนั้นเขาบังเอิญไปเจอพระธุดงค์เลยรีบเข้าไปกราบท่านแล้วก็บอกท่านว่าผมเป็นทหารอยากได้ของดีเอามาไว้ปกปักรักษาหลวงปู่พอมีให้ผมไหมหลวงปู่เลยหยิบตะกรุดจากย่ามขึ้นมาแล้วก็ฉีกจีวรท่านเอามาพันไว้กับตะกรุดก่อนที่จะยื่นให้กับคุณโตแล้วท่านก็บอกว่าเก็บสิ่งนี้ไว้กับตัวให้ดีนะแล้วจะรอดพ้นจากภัยอันตรายทุกอย่างซึ่งเขาคิดว่าที่ยายพูดถึงก็คงน่าจะเป็นของขลังพวกนี้แล้วตั้งแต่วันนั้นมาเขาก็ไม่กล้าไปส่งที่คอนโดนี้อีกเลยและนี่ก็เป็นเรื่องราวหลอนๆทั้งหมดที่คุณโตได้เล่าให้ฟังใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟังก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับเรื่องหน้าเราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกันฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ